ที่เอาใหม่ครับนะครับเอ่อผมค่อยๆทยอยออกมาแล้วกันจากในห้องที่ผมลืมไปแล้วว่าผมมีอะไรอยู่นะฮะเฮ้ยมันเยอะอะมันเยอะมากพอสมควรเลยนะค่อยๆทยอยมาแล้วกันเท่าที่ผมจะมีแรงเพื่อจะเคลียร์พื้นที่ให้ได้อันนี้คือจุดมุ่งหมายความจำเป็นของชีวิตผมเลยว่าผมต้องเคลียร์พื้นที่ที่เหลือให้ได้ไม่งั้นผมขยายขอบเขตการทำงานของผมไม่ได้เฮ้ยผมไม่เจอสายอีกตั้งหนึ่งยังไม่เกี่ยวนะครับอันนี้คือผมมีสาย VABLU ที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่ประมาณสัก20-30 ชุดแล้วอันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้แก่มึงซื้อมาทำไมวะเออมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะนะลองมาดูแล้วกันว่าผมอยากไอสิ่งที่ผม20 กว่าชุดเนี่ยเพราะว่ามันมีสายใช้แล้วอันนี้คือมันยังไม่ได้ใช้นะฮะมันยังไม่ได้ใช้เลยมันมันต้องปล่อยออกไปแล้วแหละเพราะว่าสายในระดับของเวียบูเนี่ยมันมีครบจนเกินแหละนะฮะผมใช้คำว่าเกินดีกว่าเพราะว่าผมผมชอบสายตัวนี้ค่อนข้างมากเรามาเล่าประวัติศาสตร์ของสายเวียบูจากประเทศเยอรมันก่อนอย่างแรกเลยคือราคามันไม่โอเวอร์นะครับราคาไม่โอเวอร์เลยราคามันตรงตามวิศวกรรมของสายที่จะต้องใช้ผมใช้คำนี้เลยดีกว่าหลักการการออกแบบสายสัญญาณสายเชื่อมต่อของเครื่องเสียงเนี่ยมันมีหลักการที่ค่อนข้างแน่นอนไม่ได้เปลี่ยนไปในรอบ40 ปีเลยแล้วก็ตัววัสดุวิทยาอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านทองแดงก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนไปในรอบ20 ปีเลยสายเก่าๆก็ยังทรงคุณค่าเสมอนะฮะเรามาคุยกันถึงเรื่องสายสัญญาณก่อนไอ้เรื่องคริสตัลของทองแดงเนี่ยถ้ามันถูกใช้งานไปแล้วคริสตัลของทองแดงเนี่ยมันจะถูกผลักไปทางด้านเดียวเพื่อให้เรียงตัวคริสตัลเนี่ยไปทางด้านเดียวกันเพื่อเกิดความไหลลื่นที่มากขึ้นนะฮะกฎเกณฑ์ของสกินเอฟเฟกต์ก็ยังคงเหมือนเดิมกฎเกณฑ์ของการชิลอะไรต่างๆก็ยังคงเหมือนเดิมเหมือนในรอบ20 ปี30 ปีที่ผ่านมาทีนี้ในโลกปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มที่จะมีสายที่เป็นดิจิตอลที่แปลกๆจากสมัยก่อนเมื่อ20 ปี30 ปีที่แล้วก็คือในสมัยก่อนเนี่ยจริงๆแล้วสายดิจิตอลที่เป็นไฟฟ้าก็คือสายโคเอเชียลเนี่ยมีแบ่งแยกย่อยละเอียดมากกว่าในโลกปัจจุบันอีกด้วยซ้ำนะฮะสายดิจิตอลในสมัยก่อนเนี่ยจะแบ่งแยกเป็น75 โอห์มกับ110 โอห์มโดยที่สายดิจิตอลในสมัยก่อนเนี่ยมันมีตัวเลขบางตัวเลขที่เขาเชื่อกันว่าผมใช้คำว่าเขาเชื่อกันว่านะถ้ามันลงตัวที่1 เมตรเมื่อไหร่เพราะว่าในโลกในโลกของการใช้งานจริงแล้วกันที่1 เมตรเนี่ยมันจะควรมีการสลับนิดนึงในช่วง70 เมตร70 เซนหรือ75 เซนเพื่อเปลี่ยนแปลงกันไปแต่ในตอนนี้ก็คือปล่อยตรงนี้ไปเถอะขอให้เป็น75 โอห์มแท้110 โอห์มแท้ดีกว่าใช้ให้มันตรงกับตามความต้องการที่คุณจะใช้ดีกว่าทีนี้ผมไปเจอในสิ่งที่มันเหลือเกินระบบแปลว่าในสมัยก่อนเนี่ยผมคงไม่ค่อยมีความคิดนะเห็นว่าสายมันดีผมก็ซื้อยับเลยซื้อจนบางทีเราซื้อมาตุนไว้ก่อนเรายังไม่รู้ว่าเราจะใช้อะไรปัจจุบันผมใช้สายของเวียบูจากประเทศเยอรมันเนี่ย
ในในระบบที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เกิน20เกือบ30ดีกว่า เกือบ30ชุดหนึ่งผมเป็นแค่ครูแก่ๆที่ไม่ค่อยมีเงินมากนักอะไรจำเป็นผมก็ใช้อะไรไม่จำเป็นผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้ผมใช้สายเวียบูเพราะว่ามันเป็นสายที่อิงราคานะฮะอิงราคาอยู่กับหลักวิศวกรรมของทางด้านการออกแบบสายและวัสดุวิทยาการเข้าหัวการขึ้นชิวการอะไรทั้งหลายแหละวันนี้ผมอยากเคลียร์ออกแล้วก็เวียบูที่ผมซื้อมาเนี่ยที่ผมตุนไว้เนี่ยนะในห้องที่ผมเพิ่งเข้าไปรื้อเนี่ยผมเริ่มจะเฮ้ยลุงมึงมันบ้าแล้วว่ะมึงซุกของไว้เยอะมากเลยอะนะลองมาดูกันละกันว่าผมมีอะไรบ้างโอ้โหไฟเข้าหน้าเหลือเกินก็ห้องผมมันมืดนะครับห้องผมไม่เคยเจอแสงแดดครับนะฮะก็ตามสะดวกในการใช้ชีวิตของผมที่ผมชอบอยู่มืดๆแล้วก็มีไฟที่ผมชอบผมขอเริ่มที่สายที่ตอนเนี้ยผมมีอยู่ประมาณ4เส้นก็คือสายแลนของเวียบูนะฮะเข้าหัวแบบนี้นะครับเข้าหัวแบบนี้นะฮะราคาเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งถูกมากนะ4,000 กว่าบาทในราคาแบบนี้เข้าหัวแบบนี้ชิลแบบนี้เป็นสายที่เกิดมาสำหรับสายแลนโดยเฉพาะคุณลองไปคิดดูแล้วกันว่าสายแลนในโลกปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเป็น0101อะไรก็แล้วแต่ก็พูดไปเถอะนะลืมไปหรือเปล่าว่าสายแลนมันก็คือไฟฟ้าเพราะฉะนั้นโครงสร้างสายที่มันจะไปเกี่ยวกับไฟฟ้ามันก็คือไฟฟ้านะอย่าไปนับว่ามันเป็นสายดิจิตอลเลยเพราะดิจิตอลมึงต้องเดินบนไฟฟ้าเว้ยนะจบไม่น่าพูดเลยลุงนะเพราะฉะนั้นถัดมาก็คือสาย USB อันนี้เป็น recommend of the year ไม่ใช่ดิ recommend of the decade แล้วกันในรอบ10 ปีคุณจะไปหาสาย USB ที่ไว้ใจได้ในราคาที่โคตรน่ารักนะฮะสุดยอดแล้วทำไมผมถึงกล้าใช้คำนี้ผมพูดตรงนี้เลยดีกว่ามันคือสาย USB ในราคา 2,000 กว่าบาทในสมัยราคาเก่านะราคาเก่านะปัจจุบันเนี่ยด้วยค่าเงินหลังโควิดอะไรมาแล้วเนี่ยด้วยอัตราแลกเปลี่ยนที่แปรเปลี่ยนไปด้วยrecession ที่เกิดขึ้นในยุโรปเนี่ยราคาเปลี่ยนแปลงไปมหาศาลเกือบเป็น2 เท่าเพราะฉะนั้นในราคา 2,000 กว่าบาทเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะมันกลายเป็น 5,000 กว่าบาทถ้างั้นลุงก็ต้องเอาสาย USB เส้นนี้เนี่ยนะฮะสาย USB เส้นนี้นะครับมาเปรียบเทียบอยู่กับในราคา 5,000 กว่าบาทในราคา 5,000 กว่าบาทที่สาย USB ที่ผมยอมรับนะยอมรับอย่างแรกก็คือAudio Quest Carbon ผมใช้คำว่าคาร์บอนนะเฉพาะรุ่นคาร์บอนนะรุ่นอื่นผมไม่ได้สนใจเลยนะ Audio Quest Carbon มีดีกันแบบถ้าเป็นมวยมาต่อยกันหน้ายับทั้งคู่ USB ของ Weeaboo จะได้เรื่องรายละเอียดนะครับรายละเอียดที่ดีกว่าคาร์บอนอย่างชัดเจนมันจะได้เรื่องความคมชัด
เสียงกลางมีโฟกัสที่ค่อนข้างเข้มไดนามิกดีฐานต่ำตั้งแต่มิดโลยันโลเนี่ยดีกว่านะฮะส่วนคาร์บอนอาจจะได้ตรงช่วงhigh frequency หลัง16K ที่ดีเกินกว่าแต่นี้ผมถามว่าคาร์บอนอยู่ในราคาประมาณสัก 5,000 กว่าบาทเวียบูอยู่ในราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมจะมาบอกราคาสรุปทีหลังนะฮะว่าเป็นยังไงสายแลนนะครับ 4,000 กว่าบาทหัวเข้าแบบนี้สายหล่อแบบนี้ไม่ต้องไปคิดเยอะครับนะฮะแล้วตอนนี้มีอะไรเหลือบ้างผมยังไม่ค่อยมั่นใจเลยตอนนี้ก็คือมี Quattro เป็นสาย A อันนี้คือชุดเดียวนะครับชุดเดียวนะครับเพราะว่ามันแบ่งแยกซ้ายขวาเป็นข้างนั่นหมายถึงว่าถ้าคู่หนึ่งอ่ะมันจะต้องมี2ชุดนะ2เส้นชุดหนึ่งประมาณ 7,000 กว่าบาทอันนี้ 2,000 กว่าบาทผมมีกี่ชุดวะไม่รู้อะน่าจะ 4-5 ชุดอะน่าจะมีนะ RCA ผมมีเหลือแค่2ชุดสายแลนผมมีแค่ชุดเดียวเฮ้ยไม่ใช่สิ RCA ผมมี7ชุดอะนะฝั่งนี้อีกก็ถือว่าแปลว่าสมัยก่อนผมไม่ค่อยมีความคิดซื้อไว้เยอะพอสมควรแหละนะก็อันนี้คือหลังจากที่ผมล็อกไว้แล้วว่าเวียบูเนี่ยจริงๆแล้วเวียบูมีรุ่นที่ดีกว่านี้ด้วยนะครับก็คืออันนี้เป็น S1 S1 คืออะไร S1 ก็คือเป็นสาย RCA ที่เป็นทองแดงแท้นะฮะชุบเงินและทองแดงในสมัยก่อนเนี่ยชุดนี้นี่เกิน10 ปีนะครับเกิน10 ปีนะครับเป็นราคาเก่านะฮะราคาใหม่นี่มากกว่า2 เท่าเลยนะครับราคาใหม่มากกว่า2 เท่าเลยนะครับอันนี้เป็นราคาเก่านะครับมันเป็นสายทองแดงแท้ที่ออกแบบโครงสร้างถูกต้องตามหลักวิศวกรรมของการทำสายเพื่อออดิโอนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่าคุณเคยเจอเรื่องชิลไหมครับชิลอะชิลที่มันเป็นแผ่นแบนๆน่ะที่เป็นเส้นฝอยๆแล้วก็ถักเพื่อการรบกวนเข้าไปถึงเนื้อในของสายสัญญาณรุ่นประมาณ S1 เนี่ยของเวียบูเนี่ยเป็นมีชิลแบบย้อน2 ทางนะครับคำว่าชิลย้อนแบบ2 ทางคืออะไรไอ้ฝั่งนี้ก็ถักไปอย่างนี้มุ่งไปข้างหน้ามันก็จะมีเป็นฟลอยด์กั้นระหว่างตัวอีกทีเพื่อไม่ให้ข้างนอกเข้ามารบกวนภายในได้นะฮะภายในเนี่ยเป็นสายสัญญาณที่วิ่งอยู่นะครับเสร็จจากฟลอยด์ตรงเนี้ยนะฮะมันมีชิลย้อนทางกลับไปทางนี้ผมอีกกลับไปทางผมอีกย้อนมาอย่างนี้เพื่อที่ว่าภายนอกเนี่ยมันเข้ามากวนไม่ได้เลยพอมันเข้ามากวนไม่ได้ระหว่างชั้นมันก็ยังมีฟลอยด์อีกแล้วขึ้นไปเหนือนั้นมันก็มีฟลอยด์แล้วก็มีเป็นเทฟลอนมีคัตตอนมีอะไรเต็มไปหมดเลยซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกฎเกณฑ์การออกแบบสายตามวิศวกรรมที่ถูกต้องชิลอ่ะมันไม่ควรมีชั้นเดียวแต่ชิลในแต่ละชั้นเนี่ยมันหมดเงินมหาศาลคุณต้องคิดนะครับสายสัญญาณมันมีสักประมาณนิ้วชี้นี่แหละนะนิ้วชี้นี่แหละคุณใส่ชิลเข้าไปชั้นหนึ่งมันก็กินไปชั้นนึงนะครับคุณใส่ฟอยล์เข้าไปอีกมันก็กินไปอีก1 ชั้นนะครับคุณใส่ชิลย้อนทางอีกเพื่อกั้นไม่ให้มันทะลุลงไปเนี่ยมันเหนื่อยใจขนาดไหนครับอันนี้คือสายสัญญาณที่ได้ผลดีที่สุดในราคาที่ประหยัดผมเป็นแค่ครูแก่ๆที่อยากจะมาบอกว่าสายเวบูคือสายตุกแข่งแร็กอะนะมันเป็นสายที่คนที่มีงบจำกัดสามารถเสพสุขได้ในระดับไฮ
High End บางทีเรากลับมายืนบนพื้นฐานของหลักวิศวกรรมทางด้านสายได้ไหมนะแล้วเราเข้าใจก่อนว่าวัสดุวิทยามันคืออะไรโครงสร้างของสายในแต่ละชนิดมันใช้อะไรบ้างแล้วเราค่อยมาคิดว่าไอ้สิ่งที่เราจ่ายไปอ่ะมันคืออะไรสายเส้นนี้มีอะไรบ้างอันนี้ RTA นะครับมีแม่เหล็กที่ช่วยลดเรื่องการรบกวนนะฮะหัวเป็นหัวขนาดใหญ่นะครับชุบทอง8มิลนะฮะโดดเด่นเรื่องความถี่ต่ำอยู่แล้วนะฮะความถี่สูงเนี่ยมันเป็นเรื่องของสายทองแดงชุบเงินที่อิงอยู่บนมาตรฐานของสกินเอฟเฟกต์นะครับมีสปิตเตอร์ที่ช่วยทำให้ลดการรบกวนในระหว่างซ้ายและขวามันเป็นเรื่องของseparation แล้วก็ cross talk นะครับส่วนสายแลนเนี่ยนะหัวเชื่อมต่อแข็งแรงนะครับเป็นสายแลนแท้ๆส่วนสาย USB เนี่ยถ้าเครื่องคุณดีคุณจะฟังออกได้อย่างง่ายดายแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นสายราคาประหยัดที่ฟังดีมากที่ฟังดีมากๆผมใช้คำนี้ดีกว่านะฮะแล้วก็ตัวสายทนทานผมมีสาย USB เส้นนี้นะครับ11 เส้นในการใช้งานอันนี้เป็นสายใหม่นะครับแกะมาให้ดูเฉยๆแต่สายที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยสายรุ่นนี้เฉพาะรุ่นเนี้ยผมมีอยู่11 เส้นทำไมผมต้องมีสาย audio case เพราะผมต้องการมีสาย audio case มาเพื่อทดสอบกับสายชุดนี้ครับผมใช้คำนี้ดีกว่าอันเนี้ยมันคือมาตรฐานและมาตรฐานว่าราคามันควรจะอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวผมมาบอกคุณว่าในแต่ละตัวเป็นอย่างไรนะไอ้ตรงนี้เหรอราคาเก่านะครับประมาณ 7,000 กว่าบาทไอ้นี่ 4,000 กว่าบาท 2,000 แก่ๆนะฮะมีอยู่กี่เส้นนะอันนี้มี2 เมตรมี1 เมตร1 เมตร 50 1 เมตร 50มีอยู่3ชุดนะฮะ2 เมตรมีอยู่3ชุด1 เมตรมีอยู่ชุดเดียวสาย RCA มีอยู่2ชุดแค่นั้นแล้วหมดกันนะครับเลิกกันเพราะว่าตอนนี้สาย VBU ผมมีอยู่20 กว่าชุดแล้วผมไม่ได้ต้องการมากกว่านี้แล้วและนอกเหนือไปจากนั้นก็คือจากรุ่น S1 เนี่ยผมยังมี Air Pipe อีกนะ Air Pipe ดีมากแต่ราคาก็สูงขึ้นไปอีกแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเพื่อนฝูงแล้วอะเขาไม่ได้แพงเลยเทคโนโลยีขนาดนี้ถ้าใครเล่นสายสัญญาณและรู้จักเรื่องเทคนิคของการใส่ท่อลมแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่า separation ของชิ้นดนตรีมันสูงมากนะครับก็วันนี้คือเคลียร์ของยังไม่จบนะครับยังเหลืออีกประมาณกองเท่ากำแพงนะฮะผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะรื้อไปได้ถึงแค่ไหนเพราะว่างานผมก็ค่อนข้างเยอะและเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันว่าราคามันเป็นยังไงวันนี้แค่มาบอกว่าราคาคร่าวๆของสิ่งที่ผมจะเคลียร์มีอะไรบ้างก็สอบถามกันมาครับสวัสดีครับ